ดีต้อนรับเข้าสู่ล้นฟีดครับรายการที่เราจะเอาคนดังคนในฟีดคนที่อยู่ในกระแสมาพูดคุยกันจนล้นฟีดครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกับคนดังตามธรรมเนียมมาเช็คฟีดตัวเองก่อนว่าช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างที่แบบอยากจะแบบเรสมาคุยสักนิดหน่อยคือในช่วงที่เป็นเทศกาลพี่ผู้หญิงคนนึงเขาออกมาพิมพ์เรื่องการที่ว่ากูอยากกลับบ้านอ๋อรู้แล้วที่กลับบ้านสาวตรังจะกลับใต้สาวตรังกลับใต้แต่กลับไม่ได้เพราะค่าตั๋วแพงคนมันก็ออกมาดีเบตกันว่านั่งรถทัวร์ก็ได้นี่รถทัวร์ราคาคงที่ราคาคงที่แต่นานโอเคเขาเข้าใจแต่เขาแค่ขอบนหน่อยเห็นฟีดผมล่าสุดใส่เดี่ยวได้หมดเป็นที่ผมเล่นเป็นพระใช่1,300ไม่เกี่ยว1,300ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเป็นปีนะเว้ยที่กูถ่ายที่ญี่ปุ่นมานี่คือไปถ่ายที่ญี่ปุ่นคือกูปล่อยไปเนี่ยคนจะงงว่าเฟยเล่นเป็นพระคือพระอะไรยังไงพระจีนหรือเปล่าเลยพระญี่ปุ่นคือพระญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยเคร่งเขาจะมีหลายนิกายมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระ2คนคือพระเป้เนี่ยเป็นพระไทยมีน้องสาวเนี่ยคบกับคนญี่ปุ่นอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องสาวเนี่ยก็บอกพาเป้ว่าจะกำลังจะแต่งงานให้พาเป้ไปหาที่ญี่ปุ่นก็บินมาพาพวกบินมาที่ญี่ปุ่นสุดท้ายมาเจอว่าคนที่จะแต่งงานกับน้องสาวเนี่ยคือกูซึ่งเป็นพระโอเคเข้าถึงฟีดของเราแล้วแขกรับเชิญของเราเป็นใครพี่เต้แขกรับเชิญของเราเกินหน่อยยศถาบรรณาศักดิ์ไงบ้างในวงการบันเทิงเราเขาเป็นพระเอกที่ในปีที่ผ่านมามีกระแสสุดๆดังทั่วบ้านทั่วเมืองปีที่แล้วเป็นปีทองเขาเลยเขาเล่นโหหลากหลายนะแล้วเล่นแต่ละเรื่องก็คือดังหมดจริงๆให้ย้อนไปเขาอยู่วงการบันเทิงเรามานานมากพอสมควรแล้วเขาคือหนึ่งในตัวพ่อของวงการ acting ของเมืองไทยเลยคนจะเห็นเขาแบบมีรางวัลมากมายอ่ะเชิญเข้ามาเลยดีกว่าไหมครับคุณต่อธนภพครับเชิญครับสวัสดีครับกลัวอะไรใครจะไปกลัวไม่กลัวพี่เตกลัวผมทำไมอ่ะคุณพูดเลยคุณกลัวเขาจริงไหมไม่คือจริงเหรอจริงเขากลัวคนเขากดดันนะเนี่ยวันนี้คือเอางี้พูดหลายรอบเขากดดันเจอคุณอุ๊ยจะเริ่มยังไงดีอ่ะคือผมจะเป็นคนที่เกรงคนที่แบบเกรงคนเก่งแล้วคุณอยู่ในหมวดหมู่นั้นเก่งคนที่เก่งแล้วก็มีรังสีของความแบบพุ่งเขามีความเหมือนแบบ professional ความแบบความ success ความแบบความเก่งความอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเราจะเล่นกับเขาไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างนี้เขาเคยเก่งตัวเองบ้างป่ะเนี่ยอะไรนะเขาเคยเก่งตัวเองบ้างไหมเนี่ยเป็นคนอย่างนี้เห็นไหมเขาชอบอวยเนี่ยเขาชอบอวยในมุมคุณน่ะคุณรู้สึกว่าต่อธนภพก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกับเขานะคุณมองเขาเป็นคนยังไงหนึ่งเลยนะเขาดูเป็นคนมีมุมที่จริงจังสูงมากคือถ้าสมมติแบบมองจากไม่เคยรู้จักมาก่อนนะจะรู้สึกเห็นเขาแต่ในมุมทำงานไม่ค่อยเป็นคนที่ผมแบบไม่ค่อยรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนยังไงไม่รู้ว่าแบบใช้ชีวิตงานอดิเรกเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าจะเห็นเขาในมุมของการแบบทุกอุทิศให้การทำงานแล้วเป็นเหมือนจะอยู่ในแง่ของการทำงานตลอดแบบเป็นคนแบบแล้วแบบผลงานเขาก็เป็นที่ประจักษ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนที่สักเซสในเรื่องของการทำงานมากๆที่ประจักษ์ชอบมากคือเราจะรู้จักเขาในพาร์ทงานแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยผมยังจำได้เลยครั้งแรกที่ผมรู้ยังไงเล่าตอนไหนไม่ใช่ในกองใช่ป่ะแค่คุยเขาแป๊บเดียวรังเสียงเขาทั้งเหนือผมแห้งแล้วมันเกร็งมันแบบมายังไงกินเพื่อนหน่อยครับได้ครับกินได้โดดเดียวชนด้วยไหมฮะมันเก่งจริงๆเนี่ยมันเก่งจริงๆผมบอกแล้วปกติเขามีแต่ใจดีสู้เสือนี่ใจดีสู้ต่อกลัวต่อยอะไรประเด็นต่อยได้ยังเคยแต่โดนพึ่งต่อยยังไม่เคยโดนต่อยครั้งแรกที่รู้จักกันจำได้ว่าเป็นงานแฟชั่นงานหนึ่งอ๋อเหรอใช่เห็นว่าต่อจำไม่ได้หรอกเพราะเรามันเป็นแบบไม่หยุดเราเป็นมดปลวกอะเป็นงานแฟชั่นใช่ป่ะแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนต่อเขาเป็นคนเหมือนแบบมีออร่ามีออร่าแล้วเขาก็เป็นคนเก็บข้อมูลประมาณนึงด้วยเหมือนเขาก็เห็นเราหรือได้ยินเราจากคนอื่นเขาก็แบบเหมือนเรารู้สึกว่าเขาแบบกำลังพินิจเราอยู่บางอย่างอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบลึกๆเราเป็นคนที่ขี้อายหรืออะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนขี้อายแล้วก็แบบถ้ายังไปอยู่น้ำใหม่ที่เราไม่สนิทเราจะเกรงอะไรเงี้ยจริงๆสิ่งที่เรากับเตเหมือนกันก็คือตัวจริงเราขี้เขินเหมือนกันแต่วิธีหาทางออกไม่เหมือนกันวิธีการรีแอคคืออันนี้จะเป็นแบบใจดีสู้เสือเลยคือจะเป็นฟีลแบบว่าเอาดิวะเขินเว้ยแต่ก็ยังไงนะครับแบบคือจริงๆข้างในก็คือลนแบบนี้แหละเราเคยได้ยินชื่อเขามาอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ดี
ดีดีดีเอาจริงครั้งแรกเตทำให้เรารู้สึกว่าพี่เตแบบคาแรคเตอร์น่าสนใจ มันก็เลยเกิดการแบบอยากมอง เข้าใจแล้ว อยากจ้องแบบ ไม่แล้วท่าต่อเป็นอย่างนี้ ใช่อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยกับคน แล้วผมจะบอกให้ธนภพเป็นอย่างนี้กับทุกคน ใช่ เขาเป็นคนที่จ้องคนไว้เวลาไม่ว่าจะคุยอะไรกับใครยังไง เหมือนเป็นคนโฟกัสมากๆ เป็นคนพุ่งมาก เรารู้สึกว่าคู่สนทนาเราสำคัญ ๆ คือถ้าเราเลือกที่จะมาคุยกับใครสักคนน่ะแปลว่าเราไม่ได้อยากคุยกับคนอื่นเราอยากคุยกับคุณ มีคนที่สวนกลันมาไหมว่า มึงจ้องอะไร ไม่เลยว่ะ อ่ะ แต่ว่าคิดว่าเขาก็คงเอาไปพูดแบบที่เตทำ น้องกัน ไม่หมายถึง ครบเหมือนแบบ ไม่แต่สุดท้ายแล้วพอรู้จักกันไปเรื่อย อ่า ๆจะเริ่มรู้จักว่าปกติไออาการที่คนชอบรู้สึกว่าไอ้นี่มันคิดอะไรอยู่วะจริงๆกูไม่ได้คิดอะไรเลยมึงเคยคิดว่ากูคิดกูไม่ได้คิดเนี่ย ใช่ มึงคิดไปเองว่ากูคิด แต่จริงๆกูคิดว่ากูไม่ได้คิด เป็นคนไม่ซับซ้อนเลยเนอะ อันนี้คร่าวๆแต่ว่าก่อนที่ นี่คือ เราจะ first impression first impression ของต่อธนภพอยากรู้ว่า คุณรู้ไอ้ MBTI ป่ะ ไม่รู้ ไม่รู้เหรอ เพิ่งเคยทำเมื่อกี้ พี่เตดาวพี่ต่อดาวพี่ต่อ ต่อถ้ารู้สึกนั้นน่าจะเป็น I ตัวแรก I คือ introvert ตัวที่2เนี่ยน่าจะเป็น S ป่ะโหตัวที่3 อ่านว่า is feeling ก็ได้อะมีโอกาสเป็น ISFP ป่ะ ไม่ตรงเลย ที่คุณธนภพทำออกมานะครับ เป็น ENFJ แต่ก็ คือ extrovert intuition feeling feelings แล้วก็ judging ยังเชื่ออยู่ไหมว่าตัว introvert ใช่จริงๆแล้วรู้สึกเลยว่าผมเป็น introvert ที่พยายาม extrovert พยายามจะออกไปเจอผู้คน พยายามจะสังคม คือผมพยายามดึงคนที่ extrovert เข้ามาในชีวิตเพื่อดึงผมออกไปอะแต่รู้ว่าถ้าตัวเราคนเดียวเราจะไม่สามารถเอาตัวเองออกไปได้ขนาดนั้น แล้วก็จะมีแบบบางครั้งที่เราอยู่คนเดียวมากๆเรารู้สึกว่าแบบบางครั้งมันก็เหงานิดนึงอะมันก็จะมีมุมที่เราอยากแบบก็อยากออกนะ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าณส่วนใหญ่ให้เลือกเราเลือกอยู่คนเดียว เยอะกว่ามาก ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ย เอาคอนเซ็ปต์รายการก่อนไหม เปิดฟีด IG ขอดูสิ่ง ๆถ้าไม่ใช่เฟยขอไม่ให้ใครดูเลยเนี่ย เดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวนะ ไม่พูดผมไม่พูด สองคนนี้ต้องนิ่งอย่ารีแอคเยอะ ได้ เดี๋ยวคนเขารู้ว่ามันหมายถึงเดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบผู้ชายทั่วไป แต่ว่ามันจะมีพวกที่เราชอบโฟกัสเนี่ยอย่างเงี้ยชอบดูคนเอาจริงๆแล้ว ไม่ได้เปล่า แต่ว่าเฮ้ยมึงโฟกัสที่ถูกจุด ดูเดียวกันป่ะดูจุดเดียวกันป่ะ ตรงไม่ไม่พี่สนใจเขาสนใจเรื่องกีฬาฟุตบอล ใช่ ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว เอาแอปอื่นเอาแอปอื่น นะครับพี่ ไม่แต่ว่า เอามาเปลี่ยนแบตกล้องหลังได้เลย แต่ว่าจริงๆ มีกล้องข้างหลังนะ ไม่แต่จริงๆมันจะมีช่วงที่ชอบดูอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้มันเริ่มหายไปแล้วเมื่อก่อนจะเป็นอันเนี้ยเยอะ ดูแบบเหมือนดู TikTok ที่เป็นแบบคนตัดรีลมาแบบ ใช่แต่มีช่วงหนึ่ง ตลก มีช่วงอินงูชอบดูคนโดนงูกัด เฮ้ยมันมีคอนเทนต์มีอยู่ในฟีดนี้เหมือนกันที่เหมือน ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบ กัดอะไรใช่ปะ เอ้ยคุยเรื่องนี้หน่อย เฮ้ยนานๆทีจะมีคนดูอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ดู แบ ทำ บ ไม เหมือนกับ อ่ะ ว่าจับขึ้นมาเป็นกำๆอ่ะ ใช่ แล้วก็แบบแล้วก็โดนฉกไงเฮ้ย แล้วมันก็ฟินอ่ะแบบมันแบบ ไม่รู้จะมีคนบ้าเหมือนเราด้วย มันเหมือนฟินเหมือนดูคนกดสิวเนี่ยเหรอ ดูคลิปคนโดนงูกัด คือผมว่ามันอาจจะเป็นความซาดิสส่วนตัวว่าแบบเฮ้ยอยากลองแต่ไม่เอาอ่ะแบบดูดีกว่า ดูคนอื่นโดนกัดอะไรเงี้ยเป็นของเอเชียของฝรั่งมันมีหลายเชื้อชาติมากเลย เยอะเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยเป็นเอเชียงูเอเชียเป็นเอเชีย งูเอเชียหรือคนโดนกัดในเอเชีย คนคือเป็นงูฝั่งเอเชีย เป็นคนเอเชีย ซึ่งเขาถืองูอยู่แล้วมันกัดไหล่กัดหน้าเขาอ่ะ แต่ เข้า ฝีค่ เรื่ อ อง นข้างทั่วไปฝีค่อนข้างทั่วไป เข้าข้างล่างรู้ไปอ่ะย้อนไปหน่อยเมื่อกี้ล่าสุดช่วงก่อนอันนี้ ผมเห็นฟีดที่เข้าข่าวผมมาเป็นปาร์ตี้ปีใหม่คุณไปมาทุกปี ผมจะรู้ว่าคุณไปมาทุกปี ใช่เป็นพวกพี่แอน พี่แป้ง ครับ พี่ไปอยู่กลุ่มนี้ได้ไงเข้าไปได้ยังไงนี่ รู้สึกชอบคุยกับคนที่
โตกว่าเหรอ ทุกครั้งที่คุยแล้วรู้สึกว่าเราได้อะไรคืนมา เพราะจริงๆพี่ก็ถือว่าห่างกับผู้พี่เขาเยอะพอสมควร นี่ถ้าไม่มีนนท์นี่แย่เลย ในรุ่นเดียวกันมีใครบ้างมีแค่นนท์ มีนนกุลนะ ใช่ มีแค่ นนกุลก็เด็กสุดเลยอ่ะ ใช่ งานเนี้ยรู้มาว่าเขาจับฉลากกันโหดประมาณหนึ่งเหมือนกันคือสูงสุดคือล้านหนึ่งวะ ใช่ผมว่า แล้วก็ต่ำสุดคือ100 บาท ใช่เราอยากทำเกมชื่อชิงร้อยชิงล้าน อ๋อเป็นทีม ใครได้ล้านไปพี่แอน นี่ ปะ พี่แอนครับ ชาวโซเชียล คุณได้อะไรมา ผมได้เป็นเงินสดแต่ไม่ใช่1 ล้านแล้วกัน โอเค เป็นหลักอื่น ย้อนกลับไปอีกนิดนึงแล้วพี่มีเพื่อนที่รุ่นวัยเดียวกันเองปะ มีตั้งแต่เพื่อนตั้งแต่แบบยุคโรงเรียน มัธยม เพื่อนใช่มัธยมประถมมหาลัยใช่ ไปมาหาสู่กันอยู่ ไปมาหาสู่บังเอิญว่างตรงกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เพื่อนสมัยเรียนก็จะชอบเรามีแฮงเอาท์กันเหมือนผู้ชายทั่วไปแหละแต่ว่ารุ่นเดียวกันที่แบบยังเจอกันเรื่อยๆนะจะมีพวกอัธพันธ์เนี่ยกันเนี่ยเจอกันเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆพี่เตก็เจอเรื่อยๆ ตอนหลังไม่ค่อยมีช่วงหนึ่ง แต่ เจอไป ใช่ กินข้าวกันอะไรเงี้ย พี่เตพี่ออฟนิวอย่างเงี้ยแก๊ง4 คนเนี้ยังเจอ คุณพูดได้ไหมว่าปี 2024 ของคุณถือว่าเป็นปีที่ success อีก1 ปี ได้ครับ เป็นปีทองได้เลยไหม ได้จริงๆหลักๆอ่ะปีที่ผ่านมาที่คนอยู่กับผมก็จะมีแค่โปรเจกต์ละครเรื่องหนึ่งแล้วก็ซีรีส์1 เรื่อง แต่ว่าเป็นที่บอกว่าเป็นปีที่ success อ่ะคืออันนี้เรายังไม่ได้นับผลตอบรับ แต่ว่ามันเป็นปีที่เรามีงานที่อยากทำบ้าง อยากทำมาก อยากทำนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยอยากทำจริงๆหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น1 ใน 100หรือการุญยฆาตแล้วก็รู้สึกว่าจังหวะมันพอดีเหลือเกิน เช่น เปิด1 ใน 100ด้วยฟูลโรแมนติกครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่แบบมีความติดพีเรียดนิดหน่อยแล้วมันตัดเลี่ยนพอดีกับการุญยฆาตตอนที่ออนต่อเลยมันกลายเป็นแบบว่าจากหนุ่มสุขุมผ่านโลกเยอะกลายเป็นแบบฮอตเนิร์ดอ่ะมันกลายเป็นแบบว่าแรดเลยแล้วก็ได้มาศึกษามิติใหม่แบบจริงจังของซีรีส์วายจริงๆแล้วก็ผมก็ได้เล่นสนุกตามสิ่งที่ผมเสพแหละแบบหมายถึงว่าตอนการุญยฆาตเรากะอยู่แล้วว่าเราจะลองทำอะไรบางอย่างกับคนดูในแง่แบบอยากลองกระตุกเส้นความเข้าใจอะไรบางอย่างให้มันดูแบบสับสนขึ้นคุยกับพี่ๆ LGBTQ จริงๆเราจะรู้ว่าความหลากหลายมันมีมากกว่านั้นเราอยากหารูปแบบใหม่ในการที่จะเล่นกับตัวบทให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นใช่โดยเฉพาะเคมีตัวละครหลักเนี้ยเราก็ไปเจอว่ามันมีทฤษฎีของแฟนคลับต่างๆที่เขาพยายามตั้งขั้วฟีดแบ็กมันออกมาค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เราคาดเพราะว่าเราอ่ะมีคำถามตลอดเลยว่าทำไมถึงต้องจัดกำหนดขั้วขึ้นมาแต่คนก็ชมเยอะเมื่อกี้ผมเห็นเขาขึ้นฟีดแบ็กคนก็ชมเยอะเราเข้าไปอ่านฟีดแบ็กบ้างปะอ่านครับอ่านตลอดเวลายิ่งถ้าเป็นตอนซีรีส์ออนอ่ะคนแฟนๆก็จะรู้ว่าผมจะแบบไปประจำการอยู่กับพวกเขาซะเยอะแล้วเห็นว่าด้วยความอยู่วงการมานานมากขนาดนี้เรามีวิธีแบบเหมือนเราเทคแบบพวกคำชมพวกนี้ยังไงบ้างหมายถึงว่าเราเก็บมันมาขนาดไหนหรือว่าต้องมีเส้นว่าแบบฉันจะเทคแค่นี้หรืออะไรเงี้ยหรือเรารับไปด้วยส่วนใหญ่ก็จะบ้ายอไปเรื่อยเลยครับ ยิ่งชมเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบถ้าพูดตรงมันเหมือนกันหมดใครชมเราก็ชอบมนุษย์เราชอบคำชมอยู่แล้วจะมาบอกว่ากูชอบคำด่าเหรอไม่ชอบแต่ว่าถ้าถามไม่น่ามีคนที่มันมีคนที่ติเพื่อก่อยังมีบ้างปะมีเยอะถ้าตัดมาที่คำด่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันเป็นมนุษย์เนาะมันรู้สึกหมดแหละไม่มีใครรู้สึกดีกับคำด่าได้หรอกแต่ว่ามันก็จะมีมุมที่เราพยายามทำให้โลกสวยให้ตัวเองเรามีพรุ่งนี้ได้เช่นเราก็จะพยายามอ่านสิ่งที่เวลามันเป็นคอมเมนต์แง่ลบแล้วเราจะพยายามประมวลว่ามันจริงไหมแค่ไหนมีไหมขออันหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาด่าคุณแล้วคุณจำมีอันเดียวเลยเขาพูดว่าเพราะอันนี้มันจี้จุดมากแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยแต่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครั้งนึงมีคนเคยบอกว่าผมอะทำงานโคตรไม่โปรเฟชชั่นอลเลยคือแค่นั้นเลยเขาอธิบายว่าไม่เลยมันแบบปึ้งแล้วผมแบบแล้ว unprofessional อย่างนี้หรอแล้วผมแค่รู้สึกว่าแบบ you never know me อ่ะในทุกงานที่ตัวฉันทุ่มลงไปอ่ะมึงจะด่าอะไรก็ได้มึงจะไม่เชื่ออะไรก็ได้แต่มึงดูถูกความเต็มที่ที่กูใส่ให้มึงไม่ได้แล้วผมก็รู้สึกว่าคำนี้มึงไม่ควรจะใช้ด่าใครด้วยซ้ำถ้ามึงยังไม่ทำอะไรจะบอกว่าผมเล่นแย่มากๆเป็นก้อนหินอะไรก็ได้เลยเพราะสุดท้ายถ้าวันนึงคุณด่าผมว่าผมเล่นแข็งเป็นหินเดี๋ยวผมจะไปหัดเล่นเป็นหินให้ดีให้แล้วกันจริง
เล่นเป็นหินที่ดี ใช่ เอ้าผมก็ หิ ไม่ น รู้ ที่ อะ เป็นธรรมชาติ ต้องเล่นเป็นหินให้ได้แบบนั้น จริง ๆ มันก็แค่ด้วยทฤษฎีแหละครับ ของจริงผมก็มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนทุกคนแหละ ย้อนกลับมาตัวกัลยาณาต ครับ เตรียมตัวกับบทนี้นานแค่ไหน ได้น้อยกว่าโปรเจกต์อื่น อ่า ๆ แล้วก็เอาจริงเรื่องเนี้ยคือตอนแรกที่ทำนะ เตรียมฟีดแบ็กว่าวันที่ออนอ่ะ คือผมเตรียมรับฟีดแบ็กเนกาทีฟเลย เพราะว่า ด้วยคำด้วยชื่อ ด้วยการที่แบบว่าคุณบอกว่าคุณมารับเล่นวายแล้วครั้งแรกด้วยหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ คือมันเป็นหมอพาลีครับ หมอพาลีมันคือหมอดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย อืม ตอนแรกเราเคยนั่งคุยกับทีมว่าเฮ้ยเราจะไปหาเคสจริง ๆ ได้ที่ไหน แล้วพอเราคิดอีกทีอ่ะมันคือเอ้ยผู้ป่วยระยะสุดท้ายคนติดเตียง เรากำลังจะต้องไปขอดูครอบครัวใครหรอเริ่ม มันเซนซิทีฟนะ สมมติวันหนึ่งนี่โทรหาเฟย อืม เฟยกูขอดูใครสักคนที่เป็นคนในครอบครัว ไม่แล้วครอบครัวกูคนนั้นกูรันจะเสียนะ สมมติ รู้ว่าเขากำลังจะเสียมาขอรีเสิร์ชทำใจไม่ได้นะ เออ มันก็เลยทำให้เป็นจุดที่คุยกับทีมว่าเฮ้ยผมไม่เอาแล้วว่ะผมไม่รีเสิร์ชทุกคนก็ตรงกันว่าโอเค แล้วผมก็เตรียมรับเลยว่า ถ้าวันนี้กูเล่นแล้วมันไม่เหมือน ก็ไม่เหมือนวะเราทำไม่ได้อ่ะ แต่สุดท้ายระหว่างเวิร์กช็อปมันก็มีเคสที่ฟ้าส่งมาเคสหนึ่งที่เขาไม่มีครอบครัว ทีมงานไปคุยกับคุณหมอจริง ๆ ครับ แล้วหมอเขาก็ส่งเคสนี้มาให้บอกว่าโอเคเคสนี้มี ใช่ potential ที่เป็นไปได้ ใช่ เป็นคนที่เล่นตัวละครเยอะมากแล้วรับหลากหลายมาก ครับ เล่นเป็นคนที่เล่นกับเราก็เล่นเป็นคนพันปีนะ อันนั้นเนี่ย ใช่ ไปคุยกับใครมาที่เล่นเป็นคนพันปี อันนั้นเป็นแบบว่าพยายามรีเสิร์ชซีรีส์ที่มันดูเป็นแบบแฟนตา แวม ซี ไพร์ เย แว อะ มไพร์หน่อยว่า ๆ อารมณ์นั้น แล้วล่าสุดกรณีฆาตเป็น LGBT ก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องไปคุยอย่างที่บอกก็คือไปคุยกับพวกพี่ๆ LGBT จริง ใช่ แล้ว แต่ ต้องเป็น LGBT ในอาชีพนั้นด้วยป่ะเพราะว่า ไม่ แต่ละอาชีพก็ ๆ จะ แต่ว่าในวงการเราพี่ๆ LGBT ก็เยอะพอสมควรไง มัน ก็หลากหลาย เวลาแต่งหน้าทำผมมันก็ ก็ ถา ถาม ม นะ ไปเรื่อยอ่ะ mindset ในการใช้ชีวิตก็จะอีก ว่า mindset ในการใช้ชีวิตอาจจะต่าง แต่ความรู้สึกพวกเขาอาจจะไม่ต่าง ไม่หรือว่าเลเวลในการ express อ่ะ อันนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องอาชีพ อาชีพ แต่เป็นเรื่องสังคม เช่นสมมุติว่าตัวที่เจเล่นเงี้ยสมมติว่าแบบตำรวจ ครับ ถ้าเขาเจออยู่ในสังคมแบบนั้นเขาก็อาจจะต้องบอกไม่ได้ มากกว่า แต่เจทำงานกับเจแล้วเป็นไง ก็ดี นานไปนานมาด้วยกัน แต่ว่านี่คือพอมันเล่นคู่กันเรื่องแรกแล้วต้องพอความสนิทกันมากๆแล้วมึงต้องเล่นคู่กันรู้สึกแปลกปะ แปลก แปลกใช่ปะเอาจริงใช่ปะเพราะมันเป็นพี่น้องกันมา ไม่เพราะ นี่เป็นน้องที่เติบโตมาด้วยกัน ไอ้ ด้วย เนี่ยเป็นเรื่องแรกของต่อแต่ไม่ได้เป็นเรื่องของเจถูกป่ะ ใช่ใช่ใช่ คือผมมันเป็นถือว่าเป็นรุ่นน้องไอเจอีกที ใช่ ในเรื่องนี้ ในเรื่องเขาเคยเล่นมาแล้ว เดลี่ตุซี่ หรือเกรดเมน Great Man Academy สิ่งที่ดีของการที่เจอเจนะ มันแค่ว่าเราไม่ต้องพยายามละลายพฤติกรรม แต่สุดท้ายเราก็ไม่เคยคิดภาพเรามาเป็นคนรักกันหรอก อ่ะข้ามมาประเด็นต่อไปคือที่อยากรู้มากคือคุณอะเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนในวงการจริง ๆ ที่เป็นแบบเอาแค่ในวงการแล้วสนิทที่สุดอะคุณพูดได้ไหมว่าใคร ไม่กล้าพูดว่าเราสนิทกับคนเนี้ยเพราะ โกว่าเขาพูดว่าเราไม่ส โก นิท เป็ กัน บ ควา เรา มสัมพันธ์วันเวย์ ไม่คือเรามีคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรา เฮ้ยคุณสนิทใจด้วยนะ อย่างกันอัตภัณฑ์นี่เรียกได้ไหมว่าสนิทที่สุด อันนี้มันก็ได้ใจผมอยู่ใช่ไทป์ของกันคือคนที่เราตามหาคนที่จะแบบมาเป็นเพื่อนในชีวิตเราอะ การเป็นคนเนเจอร์แบบไม่ค่อยแบบ bring bad energy เข้ามา ใช่ มันเขาจะรู้สึกเหมือนเลยยังแบบ เหมือนเด็กอะการ ใช่มีความเป็นเด็กอยู่ ใช่ ในตัวเสมอแล้วรู้สึกว่าแบบ energy ต่อบางทีที่ต่อจริงจังกับอะไรมากเราชอบมูดหนึ่งมากเลยมูดที่แบบเหมือนต่อจะจริงจังกับการทำงานหรือการสมมติพาร์ทที่ต่อจริงจังกับ acting มากอะ จะแพ้กัน แต่พอไปเจอกันอะมันดูเป็นเคมีที่แบบน่าสนใจดีอะ แล้ว การทำอะไรแล้วต่อต้องยอมหรือต้องอะไรเงี้ยมันดูชอบมองอะมันดูแบบเขาจะมีลูกอ้อนอะไรของเขาเนื้อกันอะ คุณเคคืออะไรคะคุณต่อ เขาเรียกต่อว่าเขาเรียก ไอการมันจะชอบตั้งชื่อเล่น ให้หลายๆคนที่เขา นี่ก็มี มีหมดมีเอางี้คนในที่รู้สึกว่าจะมีตอนในนั้น ถ้ารวมประมาณ 7-8 คนออฟโอบเตนิวต่อ มาร์ค ดิวมาร์คพาคิน วินเมทาวินเตกับนิวเนี่ยจะเป็นคำผวนของกันและกัน โอเค ที่รักกับทักลี่ อ่า ออฟจุมพลจะเป็นป่าปี แล้วของคุณต่อคือเคนี่คืออะไร เคมันเป็นตัวย่อ ไม่มาย่อจาก KKJ KKJ บอกว่าคนของใจ ไม่แต่ว่าเข้าใจป่าว่าพอเรานึกหน้าเพื่อนเราคนนี้ออกมา แล้วให้มันพูดว่าเขาว่าคนของมันตลก ใช่มันจะไม่ได้รู้สึก แม่งคนลุก ใช่มันคนลุกคือเนี่ยมันเรียกเตะเนี่ยลี่ทั้งนี้มันจะไม่ได้อินแบบโรแมนติกเวย์แต่มันจะเป็นเหมือนมันจะน่ารัก มันคือแบบมันเกรียนอะแต่ว่าเคยถามเหมือนกันมันบอกเหมือนประมาณว่า มันอ่าน เป็นฟิลแบบว่า
KKJ ไอตอนคนของใจอ่ะมันเหมือนกับไม่เคยเจอคนเคมีแบบนี้มั้ง ใช่ก็ถึงบอกว่าชอบ เค ดู มีประหลาดอะไรเงี้ย เวลาการบอกว่าเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวกับต่อเนี่ยอยากไปเพราะอยากไปเห็น อยากเห็นว่ามันแกล้ง คนดิวกันยังไง ไม่ วะ กันชอบแกล้งเขา ใช่ อืม ไม่ใช่ดิวอย่างนั้นนะคุณผู้ชมหมายถึงว่าเขามีเคมีต่อกันชอบเราชอบเห็นไงใช่แล้วมันน่ารักดี ย้อนกลับไปสมัยที่คุณเป็นเด็กมัธยม ครับ จริงหรือไม่ครับ คุณน่ะเดินอยู่ในสนามคนเดียว แล้วโดนกระทืบบ่อยมากจริงหรือไม่ครับมีเรื่องบ่อยมาก เคยมีเรื่องแต่ว่าไม่ได้เดินคนเดียวครับ จริงเหรอฮะ มึงถามจากใครเนี่ย เคยโดนแต่ว่าไม่ได้โดนบ่อย ก็ไม่บ่อย มันคือจุดเริ่มต้นของไผ่ฮอร์โมนปะ ใช่ มันคือจุดเริ่มต้นของอันนั้นเลยปะคือเขา ใช่ แคสเรามาเพราะว่าเขาเห็นลุคเราเป็นแบบนั้นเอาจริงเขินว่ากลับมามองหน้าตัวเองสมัยนั้น ก็มันโหดเหมือนกันวะ ไม่แต่เอาจริงป่ะถ้าในลุคเนี้ยมันจะเป็นเหมือนไอดอลของเด็กผู้ชายมาเลยนะหมายถึงว่าผู้หญิงก็กรี๊ดแต่ว่าผู้ชายก็จะ respect อะนึกออกป่ะจะรู้สึกว่าเท่อะไรเงี้ยเพราะมันจะมีแบบสมมติแนวผู้ชายที่ผู้ชายแบบหมั่นไส้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อจะเป็นแนวที่ผู้ชาย ไม่ สึก เพราะ ว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่มีแบบความหล่อนำอะคือเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้แบบหล่อขนาดแบบอะไรแบบนั้นมันก็จะเป็นมุมที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายด้วยกันก็เข้าใจได้นะอะไรอย่าง อัน เงี้ย นี้คือมันนี่มองอะไร เฮ้ยนี่หามาได้ไงงงอันนี้เป็นแบบที่แบบว่าเขาชอบมาขอถ่าย เคยโดนเหมือนกัน ใช่ แต่เราน่าเกลียดมากอย่าไปหามานะ แต่ว่าทีนี้อยากรู้ว่าในเรื่องของตอนที่เป็นไผ่กับตอนที่เป็นต่อในชีวิตจริงตอนนั้นความใกล้เคียงมันขนาดไหนความโหดความซ่าของเรามันคือขนาดไหนตอนนั้น มันก็คือเรื่องของเราที่พี่ยงเอาไปเขย่าใหม่ คือเบสออนอะไร เบ เงี้ย สออนต่อเลย จริงๆแล้ว 13 ตัวในฮอร์โมนอ่ะมีไม่กี่คนเองที่ไม่เบสออนเรื่องจริงนอกนั้นเบสออนเรื่องจริงทุกคนเลย แต่มันจะดูสนุกขึ้นเมื่อเอาเรื่องของแต่ละคนน่ะ มาเมิร์จรวมกัน ใช่ เพราะว่าในความที่มันเป็นไอดอลของเด็กยุคนั้นนี่คือโฟคิงเวอร์ชันแรกนะ เฮ้ยไม่ใช่เด็กช่าง ไม่ใช่แต่มันมีความแบบอยากเป็นไผ่เว้ย ใช่ก็ได้บอก จริง จะเป็นคาแรคเตอร์ที่มีแฟนบอยได้ ๆ ใช่จะเป็นคาแรคเตอร์ที่มีแฟนบอยเฮ้ยเขาบอกคุณเกือบโดนยิงด้วยเหรอ มันคือเหตุการณ์ครั้งเดียวที่โดนกระทืบนั่นแหละ เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เราเริ่มคิดว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันแบบ มันไม่ได้แล้ว มันโอเคหรือเปล่าวะ อ คือหมายถึงว่าเรื่องคือเรื่องของเราแต่สุดท้ายความรักเพื่อนในยุคนั้นอ่ะ มันคือทำด้วยกันโดนด้วยกัน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่คุ้มกับคนที่เราเสียไป อ่า มนุษย์เราทุกคนอ่ะ มันจะมีช่วงที่หลงผิด แต่ช่วงที่คัดกรองด่านสุดท้าย อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันคือจุดที่ถ้าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆอ่ะวันหนึ่งคุณจะทำสิ่งนี้แล้วคุณจะเบื่อ ทุกวันนี้กลับมาเป็นเพื่อนกันแบบเกือบหมดอ่ะที่เรายังแบบวงโคจรเรากลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราทำอะไรกันวะ กลับมาพูดคุยสนุก ใช่ อ่ะเราพักเรื่องซีเรียสเราไปคุยเรื่องแฟชั่นมางดีกว่า ได้ ผมเคยคุยกับเขาเรื่องนี้มาก่อนแล้ว กางเกงยีนมีอัปเดตตู้เสื้อผ้าไหมครับว่าคุณเพิ่มมากี่ตัว ตอนนี้น่าจะประมาณ105กลาง เกงยีนอย่างเดียวเนี่ยนะ150 กว่าตัว เคยลืมไหมว่ากูซื้อมาแล้วเราซื้อซ้ำ ๆไม่เคย มีแต่ตั้งใจซื้อซ้ำเพราะไม่อยากให้มัน ไม่ อยากมีตัวหนึ่ง เก่าเกิน ที่มัน ใช่ ให ปะ ม่อยู่ ลองจนแบบเคยมีความรู้สึกป่าว่าใส่แล้วดูกระจกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพื่อเราอะตัวเนี้ย มันร้องเรียกชื่อเรา หรือแบบบางครั้งยี่ห้อเนี้ยมันอาจจะมีแค่รุ่นนี้ก็ได้ ที่เราแบบเข้าเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันก็จะเป็นแนวทรงตามยุคตามสมัยตามความชอบส่วนตัวอย่างเช่น ในตอนนั้น แรกสุดเลยเคยชอบพวกแบบเดฟมันจะเป็นยุคเดฟ พวกพี่ใส่นูดี้สมัยก่อน ใช่แล้วก็ คุณมีอะไรบ้างนะนูดี้ชิปบันเดย์สมัยนั้น ที่มันเดย์นี่เก่ามากนะเอพิว ไม่แต่ถ้ามันเป็นแบรนด์ไทยอันหนึงคือรู้จักว่าที่มันมีป้ายห้อยออกมาแก๊สโซลีน แก๊สโซลีนยังมีอยู่สิ โอ้ยเมื่อก่อนอยากได้มาก แก๊สโซลีน มันเป็นแผ่นๆป้ายอยู่ตรงเนี้ย แม่ตัดป้ายโกรธแม่มาก ตัดแม่ลูกเลย ตัดแม่ลุกหนีออกจากบ้านแม่ตัดแก๊สโซลีนกูทำไม มีเยอะมากนะอย่างมียุคเดฟมียุคไหนยุค50คุณเอาไหม สุด 5ดิบเนี่ยเอาเลย เอา ก็คือขึ้นมาโมโม ๆผมเล่นหมดเลยตั้งแต่แบบญี่ปุ่นอเมริกา อย่างญี่ปุ่นก็ไปพวกแบบโอซาก้าไฟท์ก็มี โอ้โหไปเลย ใช่ ทางนั้น โอ้โหลึ ลึ ก กลึก แล้วก็เริ่มโดดมา Luxury Band อันนี้คืออะไรครับ จริงๆมีสตอรี่ทุกตัวแต่อันนี้น่าเล่า แล้วก็ไม่น่าเล่าแต่ไม่น่าใส่ อันนี้มันเน่าแล้ว ไม่ นี่ไม่ได้ด้วยนะน่าโกรธนะบอกที่น่าโกรธนะบอกเน่าโกรธ
ต่อใช้วิธีอะไรในการซักป่ะหรือมีตู้อบอะไรอย่างงี้ป่ะหรือไม่ก็แขวนไว้พอมีเยอะๆ เมื่อก่อนคือไปขุดทรายที่ทะเล แล้วก็เอาน้ำมาใส่ แล้วก็ เพื่อ ซัก เอากางเกงไปแช่เพื่อเล่นเฟด นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย จริง นี่ไงเฟด อันนี้ตัวนี้คือตัวทำเฟด เฟดทะเล อันนี้เป็นเฟดแรกมันจะติดเขียวเห็นปะ พูดมีวงการอะไรอย่างงี้ด้วย คือมันเป็นกางเกงตัวสมัยใส่เรียนตอนมหาลัย ยีนผ้ายืด คณะนี้คณะเรามันใส่เสื้อช็อปได้ อ่ะ ก็เลยต้องหายีนมา ยุคเนี้ยมันเป็นยุคระหว่างรอยต่อขาเดฟไปผ้าดิบที่เป็นกระบอกเหล็ก เหมือนกางเกงตัวนี้มันเคยโดนบูลลี่มาว่าไอ้พวกผ้ายืดไอ้พวกผ้าที่มันแบบไม่ได้เป็นผ้าเข้มอ่ะ แล้วตอนนั้น เฟดไม่สวย before ตัวเนี้ยคือมันเป็นสีเท่ากันทั้งตัวที่มันฟอกมาหมดเลย แล้วผมมาใส่ตั้งแต่ปี 1 ยันเรียนจบ ภูมิใจที่ทำให้เห็นว่ากางเกงผ้ายืด ก็เฟดได้ ก็เฟดได้ มันเฟดได้ทุกอย่างแหละ แต่ในชีวิตนี่มีตัวเนี้ยแหละ ที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันดู เยอะ จบ ที่สุด จบสุด กางเกงที่แพงที่สุดที่เคยซื้อมาในชีวิต ก็6แหละ น่าจะ6หลัก แต่ว่าตัวเดียว น่าจะดีออ ดีอแสนเลยเหรอ แล้วก็ความโหดก็คือ ความโหดของมันคือ เอาไปแก้แล้วทรงมันพังใช้ไม่ได้เลย ยุคก่อนหน้าจะรู้จักช่างที่ประจำที่ประจำตัวอยู่ทุกวันเนี้ย แม่บอกว่าดีที่ไหน นั่นคือดี แก้ขามาขาซ้ายขาขวาไม่เท่ากันด้วย มันน่าจะเป็นตัวแรกที่ดีออเป็นผ้าริมอะไม่เคยเห็นเลย ไม่เคย เออ ดีอริมเป็นริม ดีออมีผ้าริม คนเล่นผ้าริมนะ ถ้ามันตัวลึกอ่ะบางทีถ้าเจอเนี่ยแล้วชอบมากๆ ถ้าแก้มาแล้วริมพังนี่คือ ใช่ริมหายไปเลย ริมหายไปเลยนี่ มัน คือ ยุบริมให้กูเลย อย่างมากสุดผมน่าจะไม่เกิน 30 ตัวของเขาไป 150 ซื้อจนผมไม่รู้ตัวว่าผมเป็นท็อปสเปนเดอร์ในประเทศ แล้วมันมีกางเกงตัวหนึ่งแต่นี่สตอรี่เท่กว่านะ แต่ว่าตัวนั้นคืออยู่ๆวันหนึ่งอะแบรนด์เนี้ยก็โทรหาผม แล้วก็พยายามบอกว่าคุณต่ออยากให้มางานนะ เป็นเปิดตัวกางเกงตัวเนี้ยเราทำแค่501ตัวเลยทั้งโลกผมก็แบบ ไม่รู้เลยรุ่นอะไร เราชวนแต่ท็อปสเปนเดอร์ค่ะ แล้วผมก็ฮะแล้วผมอะฮะใช่ค่ะเนี่ยท็อปสเปนเดอร์ซื้อเยอะสุดแล้วค่ะ ซึ่งนั้นมีทั้งหมดกี่คนอ่ะ เขาคัดมา15ไม่เกิน20 คนฮะแล้วก็ใน501ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีเลขที่หลุดเข้าไทย แล้วเราก็มานั่งเลือกว่าเราจะเอาไหน เลขรันนัมเบอร์เป็นเลขไหน คือมันเท่มากคือจากป้ายภาษาอังกฤษมาตลอดมันเป็นแบบป้าย ป้าย เดียว ญี่ ที่ ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น 501มันเป็นกางเกงที่เรียกว่าออริจินอลตลอดการตัว ใช่ หนึ่งเหมือนกัน คือผมชอบมากผมแบบเก็บตั้งแต่ปี 1890 ถึง 1966 แล้วถ้าแฟนๆทั่วไปอยากจะ direct มาขอคำปรึกษาเรื่องยีนเป็นถือเป็นคอนซัลท์ได้ไหมครับ แต่เคยมีเรื่องว่าแฟนคลับแบบบ้านต่างประเทศอ่ะเคยพยายามถามว่าต่อชอบอะไรผมว่าผมชอบกางเกงยีนส์ผมว่าเขาอยากซื้อให้ผมว่าหยุด มันเยอะแล้ว สิ่งที่อยู่ เพราะผมชอบเลือกเองอย่ามาเลือก อ๋อไม่ใช่เพราะว่าของที่เราอินมากๆอ่ะคนอื่นๆจะแบบเหมือน จะเลือกไม่ได้ ใช่เหมือนกัน เข้าใจอ่ะมาพูดถึงรางวัลเฮ้ยมัน ครบเครื่องนะ เยอะไปอ่ะไม่อยากพูดแล้ว เยอะไป4 ครั้งเยอะไปไหม โห น้อย น้อยเอาอย่างอีกเหรอยังไม่พอใจ ก็ได้อีกก็ดี มันประกาศทุกกันทุกปี แต่เวลาได้ก็ไม่เคยภูมิใจหรอกแต่แค่ได้อีกก็ดี มีเฮ้ยนี่อ๋อนี่เลือดข้นมีเลือดข้นมีพี่น้องลูกขนไก่ ใช่ครับ แรมชาย ใต้ล่า คือบางทีนะ ถ้าเยอะเกินแล้วมันจำไม่ได้นะ อันนี้คือพี่ยิมนี่ตัวแรก พี่น้องลูกขนไก่ 4 ครั้งประทับใจไหนสุด พี่น้องลูกขนไก่ปะ ถ้าเป็น เขาเป็นครั้งแรกปะ ใช่ มันตื่นเต้นสุด ตื่นเต้นด้วยแล้วก็เหมือนแบบมันเปิดประตูการแสดงเยอะมาก เหมือนเปิดความเชื่อใจด้วย อยู่ๆวันหนึ่งจากนักแสดงวัยรุ่นอ่ะ ความเชื่อใจของคนให้คนหลุดพลาดจากตรงนั้น แล้วมันก็เป็นนาฏราชแรกที่เป็นซีรีส์แค่8 ตอนอะแต่มันมีสิทธิ์ได้รางวัลแบบทั้งที่คนอื่นเขาเป็นละครแบบ10 กว่าตอน20 ตอน อันนี้เป็นละครสั้นๆ เล็ก ใช่ ๆ จริงไหมที่คุณบอกว่าคุณชอบทำงานกับคนมีแพชชั่นมากกว่าคนที่เก่ง จริงสุด ไม่ได้เลือกว่าคุณต้องเก่งเกิดมาจากไหน ๆก็ผมรู้สึกว่าคนเราต้องมีความอยากก่อนมันเอาแค่เก่งแต่มึงไม่อยากมันไม่หนุกอ่ะ ถูก ใช่ผมไม่กลัวการถ่ายหลายรอบอ่ะผมกลัวการถ่ายแล้วไม่ได้อ่ะ
เพราะมึงไม่ตั้งใจอ่ะ นี่อันนี้คือพาร์ทของ professional ของเขา ใช่ แต่การที่เขาจะมาถึงจุดนี้ ทุกคนมันต้องเริ่มจากการที่มีใครสักคนคอยดันเราขึ้นมา บุคคลคนนี้ครับ เรียกว่าเป็นพ่อ เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมา หลอมไม้เบื่อไม้เมาเลย เขาบอกว่าทะเลาะกันบ่อยมาก จริงปะ จริง ตอนแรกคิดว่าเพราะเราอ่ะเข้ากันไม่ได้ แต่พอโตมารู้เหตุผลจริงๆ เหตุผล แล้วะ คือ เราเหมือนกันเกินไป จริงปะ ใช่มันคือ เบื่อไม่ คน เกินไป ไปทะเลาะนี่ทะเลาะแบบทีเล่นทีจริงหรือทีจริงอย่างเดียว ทะเลาะ มันจะมีทีเล่นได้ยังไง เราไม่ มี รู้ทีแบบเหมือนทีเล่นทีจริงแบบไม่รู้ว่าเอ้ยนี่ด่าเล่นด่าจริงอะไรเงี้ยมันมี พี่ยงไม่น่าเคยด่าเล่นนะ และคนนั้นคือยงทรงยศ ใช่ และเขามาในวันนี้ด้วยพี่ยง ขวัญเอ้ยขวัญมา ไม่เคยทำงานพี่ยงไม่รู้เลยเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยากรู้ ต้อง พี่ยงเป็น ลอง แนวไหนอะไรเงี้ย เสียดายที่เขาไปทำบัสซะแล้ว ชอบน้ำเสียงเมื่อกี้มากเลยมาดู เสียดาย ก็ต้องเรียกว่าเขาดันผมขึ้นมาแหละ อืม เพราะว่าอยู่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรเลยอะ อืม แบบเริ่มจากศูนย์ อืม สอนผมเลี้ยงผม คอยชี้แนะว่าควรต้องเป็นยังไงกว่าก่อนจะออกมาทำงานกับ GMM เนี่ยเขาหรือตอนที่มาทำตอนโอเนกาทีฟอะเขาก็คือคนเป็นคนอ่านบทให้ทั้งหมด อ๋อเหรอ นี่คือหนึ่งในลูกเขาแล้วกันหมายถึงว่า ลูกเขายังอาจจะไม่ได้มีสกิลการตัดสินใจที่คมพอเขาก็จะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า เลือกบทให้ เขาจะบอก AR ไว้ว่ามีงานเข้ามาเสร็จ เอ้ยรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่อ่านให้ แล้วเขาก็จะคอยดูให้ แล้วจุดที่ทุกวันนี้มันได้อะเพราะว่าเราอะย้อนกลับไปสังเกตว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงเลือกให้เรามาทำบทนี้ทำไมบทนี้เสร็จต้องไปบทนั้น คือวางแผนไว้ให้เราประมาณหนึ่ง road รถแมพ ใช่ ไว้ให้เรา แต่ก็ปะทะบ่อยจริง เพราะว่ามันเหมือนกับ มันคือคนที่อยากให้งานดีสองคนอะมาเถียงกัน แล้วคน คุย หนึ่ เรื่องเดียวกันแต่คุยคนละประเด็น คนหนึ่งพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง สมมติ เฮ้ย เดี๋ยวมึงทำอย่างนี้มึงเข้าใจปะเนี่ยคืออย่างนี้นะอย่างนี้ เพราะว่าอาจจะเขาด้วยความซับซ้อนเลย แล้วแบบมันจะมีจุดที่เขาเป็นคนที่ถนัดการ drive เราด้วยความกดดัน แล้วเราก็ดันชอบซะด้วย ชอบโดนกดดัน แต่อันเนี้ยเป็นกดดันแบบกดดันแล้วกูจะระเบิดอะนี่ว่าเขารู้สึกถูกใจกับเด็กที่เถียงเขากลับอะเขาไม่ชอบคนที่ เงียบ เขาด่าแล้วมาหงออะแต่เขาก็จะทำดีท่าไม่พอใจเวลาด่ากลับนะเพราะกูด่าแรง เอ้านี่คือสายสู้กลับด้วยเหรอ โอ้โหสุด ปะทะกันเลยนึกว่าอย่างนี้ฝ่ายเดียว ๆครั้งแรกที่ปะทะเลยอะคือในห้องน้ำเป็นฮอร์โมนนี่แหละซีนนั้นน่ะต้องดราม่าในห้องน้ำแล้วเล่นไม่ได้ เป็นเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงชักโครกแล้วแบบประตูมันแบบแค่ประตูแล้วแบบทั้งกล้องทุกอย่าง กดดันไปหมด โอ้โห อัด มัน เข้ามา มันแบบ ที่แคบๆด้วย เออ แบบกล้องใกล้ๆ สักพักขอออกไปพักโทรฟ้องครูบิวเรียกตอนนั้นดึกแล้วครูมาหาผมหน่อยผมเล่นไม่ได้ครูก็รีบออกจากบ้านขับมา นี่ครู เลย บิวเขาทำอย่างนี้เลยเหรอเขาขับเกงกระปุกด้วยครูบิวขับเกงกระปุกด้วย สมัยก่อนไงมันเดียว แซวเล่น มาก แซว อะ ไม่แล้วสุดท้ายมายังไม่ทันถึงสรุปคือมันคือโดนกดดันจน ไป มัน แล้วระเบิดไปแล้ว จนมันไม่ไหวจนแบบจุดที่เถียงออกมาก็คือเหมือนแบบว่าเมื่อไหร่มึงจะแบบทำให้มันได้หรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วนี่ก็แบบโพร่งออกไปเพราะว่าไม่ไหวแล้วเขาบอกว่าไอ้กูก็อยากได้เหมือนกันพี่แต่กูไม่รู้ทำไงเว้ยแล้วเขาอย่างเงี้ยเอาแบบเมื่อกี้เลยนะแล้วก็แอคชั่นแล้วก็เดินกลับมองแล้วได้เลย แล้วครูบิวอ่ะ ก็มาถึงแล้วก็ได้ใช่ไหม เรียกว่าโทรไปบอกครูบิวกำลังมาเลย ได้แล้วครับอ้าวเหรอ แต่เมื่อก่อนแบบว่าทุกคนอ่ะ มันเด็กกว่านี้ทุกคนก็จะแบบเป็นฟีลแบบว่า ลูกฟ้องพ่อลูกฟ้องแม่อะ แล้วปัจจุบัน พอเราแบบมาถึงจุดนี้แล้ว มาถึงจุดเนี้ยเขายังทวีตเราเป็นลูกชายคนนั้นอยู่ไหมหรือว่าเขายังเห็นว่าลูกคนนี้โตแล้วปล่อยไปได้แล้ว ผมว่ายังเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือผมขาวขึ้นนะพี่ยงแล้วก็ เขาชอบด่าเราดำเหรอ พูดเลย ไม่ผมเอามาถึงว่า เอาผม คือผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้เขาใจเย็นลงเยอะอาจจะด้วยประสบการณ์แล้วก็สายงานที่เปลี่ยนไปผมว่าพอเขาไปทำงานกับเพลงเยอะขึ้นอ่ะ
ฟิลมันสำคัญ อืม ถ้าจะมาด่ากันจนฝ่อ เข้าใจ มันก็ เข้าใจ ไม่ใช่ แปลว่าเด็กยุคนี้ของบัสก็โดนพี่ยงน้อยกว่า แต่ที่คุยมาก็ไม่ต่าง เท่าที่คุย ไม่แต่ว่ามันไม่ได้โหดถึงขั้นตอนนาดาว อันนี้ยอมรับคืออย่างตอนนาดาวคือ ถ้ามึงยังเป็นแบบที่กูสอนไม่ได้ กูก็จะอยู่อย่างเงี้ยแบบคือมึงต้องได้เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยมันเป็นมีความอะไรแบบ กด นี้ ดันเหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่เด็กยอมคือ ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นคนดี อืม เขาเป็นคนดีจริงๆแบบ เขาเป็นคนรักเด็กมากๆ แล้วเขาทำอะไรให้เด็กๆหลังบ้านที่น้องๆ ทุกคนอาจจะรู้หรือไม่รู้อะเยอะมากจนหลาย ๆ คนบางครั้งอะยังรู้ไม่หมดเลยสิ่งที่เขาทำให้ แล้วเขาไม่ได้ทำให้แต่คนคนเดียวอะ เขาทำให้ทุกคน เขาทำให้ทั้งบ้าน เขาดูเป็นคนอุทิศมาก และนี่คือยงทรงยศครับ หมดแล้วอ่ะท้ายๆแล้วมองอนาคตของเราในวงการการแสดงหรือว่าในวงการบันเทิงไปอีกนานแค่ไหนครับหรือว่าเราก็ไปเรื่อยๆไม่ได้มองคิดว่าเราจะหยุดแค่ไหนยังไง ถ้าพาตัวเองไปถึงจุดที่เราแบบอิสระจนเรารู้สึกว่างานแสดงมันกลายเป็นแค่ฮ็อบบี้อะไม่ใช่การหารายได้ได้ ก็คงไม่มี expire เลย แต่ว่าถ้าในแง่การแบบอาชีพหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ย ก็ยังยอมรับว่าเป็นคนอยากเกษียณวัย เอาคิดว่าตอนนี้ยังไม่ใกล้จุดนั้นใช่ปะ ไม่เลย ยังเลยเหรอ ยัง ก็ยังต้อง ที่เห็นบอกปีหน้านี่ไม่ใช่ มึงเต้าเก่งเหมือนกันนะไอ้นี่ดิเว้ย เริ่มรู้ไต่แล้ว เริ่มรู้ ตอนแรก แล้ว คือช็อตแรกยังมีความงงอยู่ว่ามึงเอามาจากไหนวะแต่ตอนนี้รู้แล้ว ไม่แต่ว่า 30 กลางไม่เกิน4อย่างเงี้ย อ่า ถ้าเราไปถึงฝันเราได้ เรามีชีวิตที่เราดูแลครอบครัวในแบบที่เราอยากทำได้ ตอนนั้นอ่ะ เราอาจจะเหลือเป็นแพชชั่นล้วนอ่ะ ที่แบบเฮ้ยฉันเล่นหนังที่ฉันอยากเล่น โดยที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน มันไม่เกี่ยวกับรายได้ มาเลยครับพี่ เออ มาได้เลยครับ ผมเล่นเอง เออ กูทำงานกับมึงได้ ใช่มันอาจจะเป็น ผมว่าคุณมีสิทธิ์ที่คุณจะเป็นแบบว่า เงินไม่พอจุดนี้กูอยากได้กูจ่ายมีไหม อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เอ้ย ใช่ไหมผมรู้สึกว่าคุณจะคิดอย่างนั้น สามารถแบบออกเพิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ ผมทำได้แน่ ถ้าเงินผมเหลือ นี่ จริง ในวงการบันเทิงคุณอยากมีอะไรที่ทำอีกไหมครับ ถ้าในวงการบันเทิงเหรอ อาจจะเป็นการคอลแลบระหว่างประเทศเยอะๆ คือเราไม่ได้มองว่าเราอยากไปเล่นเมืองนอก แต่รู้สึกว่าเราอยากให้เราเก่งพอที่เราจะได้คอลแลบกับทุกคนและเป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็เป้าหมาย ใช่ ซึ่งรู้สึกว่ามันทำได้มากขึ้นแล้ว แต่มันยังดูแบบไม่ครบวงขนาดนั้น ช่วงสุดท้ายคุณต่อมีอะไรอยากฝากผลงานหรืออยากฝากอะไรไหม ฝากงานปีนี้ทุกๆงานด้วย มีสิทธิ์ที่ทุกคนดูตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้เห็นผมลุคนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วย ปิดโคตรดีอ่ะ จดจำด้วยตาเนื้อก่อน อ่ะ วันนี้ขอบคุณ ครับ คุณต่อธนภพมากที่มาพูดคุยวันนี้ขอบคุณมาก ครับต่อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ สนุกมาก เป็นคนที่ mindset ดีอันดับต้นๆเหมือนกัน แล้วก็เขาผ่านอะไรมาเยอะมาก พี่อยู่มากี่ปีนะวงการบันเทิง 11 11 ปี อยู่มานานมาก ที่ผ่านมาจากตอนเริ่มรายการกับตอนนี้ ความรู้สึกต่างกันไหมครับ เก่งเหมือนเดิมผมตอบให้ ไม่คือไม่คือหมายถึงว่าเราก็เขาเรียกว่าชิลขึ้นแต่ว่าชอบฟังนั่งฟังต่อพูดเพราะต่อชอบมีมุมมองอะไรที่เรามันน่าฟังเป็นคนพูดน่าฟัง ใช่ อ่ะโอเคครับล้นฟีดครับ ทุกวันอาทิตย์เราเจอกันได้ 11:45 ทางช่องวัน 31 เจอกันเทปหน้าครับ ใครจะมาล้นฟีดเดี๋ยวค่อยตามครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอเชิญคุณมิวสุภสิทธิ์ครับ ขอแสดงความยินดีกับเรื่องที่จะได้แต่งงานนะครับขอบคุณครับ เราทำให้เห็นเลยว่าสุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงเลยมันก็ ทำได้ เป็นหนึ่งในแบบคนที่แบบ move สิ่งนี้อย่างแท้จริง หวั่นว่าตอนที่ขึ้นไปแล้วแบบตอนจังหวะที่คุกเข่าอ่ะคนที่ขอแต่งงานมันต้องมีอยู่แล้ว หวั่นตั้งแต่ตอนแบบเข้าห้องแต่งตัวเลย เข้าไปเจอปุ๊บใส่แหวนมันทุกนิ้วเลย พี่เป็นคนกลัวผีได้ไปปฏิบัติธรรมครับ พอตอนกลางคืนอ่ะเขาจะให้เราไปนั่งสมาธิในกฎแล้วก็มีแบบเหมือนศพล้อมอ่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนโอ้